ในขณะที่ทางด้านประธานาธิบดีเรเซป เทยิป เออร์โดกันผู้นำของทูเคียนะครับได้ออกมาบอกนะครับว่าอิสราเอลนั้นกำลังเล็งเป้าหมายที่จะเล่นงานทูเคียหากประสบความสำเร็จในการจัดการกับนักรบฮามาสในกาซานะครับประธานาธิบดีเรเซป เทยิป เออร์โดกันนั้นเป็นผู้วิพากษ์วิจารณ์ต่อสงครามของอิสราเอลในดินแดนปาเลสไตน์ซึ่งเกิดขึ้นตามหลังจากที่นักรบฮามาสนั้นได้เล่นงานอิสราเอลเมื่อวันที่ 7 ตุลาคม 2566 ทั้งนี้ครับเขาออกมาแสดงจุดยืนสนับสนุนกลุ่มนักรบปาเลสไตน์โดยบอกว่าคนกลุ่มนี้เป็นเหล่าผู้ปกป้องแผ่นดินเกิดของตนเองฮามาสนั้นถูกขึ้นบัญชีดำในองค์กรฐานะการก่อการร้ายจากอิสราเอลและสหรัฐอเมริการวมถึงสหภาพยุโรปนะครับแต่ว่าทางด้านเรเซป เทยิป เออร์โดกันนั้นบอกว่าคุณคิดหรือว่าอิสราเอลนั้นจะหยุดแค่กาซานะเขาบอกแบบนี้ครับเขาบอกว่าพวกเขาจะหยุดจริงๆหากพวกเขานั้นเป็นรัฐอันธพาลและรัฐก่อการร้ายแห่งนี้จะเล่นงานพวกเราต่อหลังจากที่พวกเขาจัดการกับทางด้านกลุ่มฮามาสในฉนวนกาซาเสร็จแล้วนะครับซึ่งทางด้านเออร์โดกันนั้นบอกว่าเรายังคงยืนหยัดเคียงข้างฮามาสซึ่งสู้รบเพื่อความเป็นเอกราชของแผ่นดินเกิดตัวเองและปกป้องอนาโตเลียนั่นก็หมายถึงทูเคียด้วยนั่นแหละนะครับคุณผู้ชมครับผู้นำทูเคียนั้นเปิดเผยว่ามีสมาชิกกลุ่มฮามาสกว่า 1,000 คนซึ่งเวลานี้เข้ารับการรักษาตัวตามโรงพยาบาลต่างๆของทูเคียท่ามกลางสถานการณ์สงครามที่ยังคงดำเนินการอย่างต่อเนื่องในกาซาครับคุณผู้ชมนะคะมาดูอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวนะคะเรื่องของความตึงเครียดที่เกิดขึ้นในตะวันออกกลางเนี่ยก็มีแหล่งข่าวจากทางการของจอร์แดนบอกว่าตอนนี้ทางจอร์แดนเองพยายามที่จะทลายแผนลักลอบอาวุธที่นำเข้ามาในประเทศซึ่งจากแหล่งข่าวของจอร์แดนมองว่าอาวุธดังกล่าวนี้ถูกส่งมาในกลุ่มติดอาวุธในซีเรียขณะเดียวกันค่ะอาวุธที่มีการถูกส่งเข้ามาเนี่ยมันเกิดขึ้นในช่วงประมาณเดือนมีนาคมบอกว่านี่คือความพยายามของกลุ่มพันธมิตรในการลักลอบขนอาวุธหลายครั้งอย่างเช่นทุ่นระเบิดเคลมอร์ระเบิด C4 แล้วก็เซนเทร็กซ์ไรเฟิลคาลาชิซอฟแล้วก็จรวดคันจูซาด้วยนะคะแต่ว่าอาวุธที่ลักลอบเข้ามาเนี่ยส่วนใหญ่มุ่งหน้าไปที่เขตเวสต์แบงก์ในดินแดนปาเลสไตน์แล้วก็ขณะเดียวกันแหล่งข่าวก็บอกว่าพวกเขามีการซ่อนอาวุธเหล่านี้ไว้ที่จุดหลุมที่เรียกว่าเป็นจุดตายมีการระบุที่ตั้งผ่าน GPS ถ่ายรูปโลเคชันเอาไว้แล้วก็จะให้คนเนี่ยมาเอาออกไปตัวแทนอาวุโสรายหนึ่งของพาราดอนภาคมุสลิมจอร์แดนยืนยันว่าสมาชิกบางส่วนถูกจับกุมในเดือนมีนาคมที่ผ่านมาโทษฐานคือการครอบครองอาวุธแล้วก็มีการต้องสงสัยว่าอาวุธที่ลอบขนเข้ามาน่าจะนำไปที่เวสต์แบงก์มากกว่าใช้งานในจอร์แดนรวมไปถึงนะคะมีการพูดคุยกันระหว่างพาราดอนภาพกับทางการเขามองว่านี่เป็นเรื่องของบุคคลไม่ใช่เรื่องของนโยบายของพาราดอนภาพที่เป็นตัวแทนในการพูดคุยกันด้วยค่ะครับคุณผู้ชมครับไปดูความเคลื่อนไหวของไต้หวันกันบ้างนะครับล่าสุดนั้นกระทรวงกลาโหมของไต้หวันระบุมีการตรวจพบเครื่องบินรบของจีนบินวนเวียนเฉียดน่านฟ้าของไต้หวันถึง 45 ลำและเรืออีก 6 ลำที่ปฏิบัติการอยู่รอบเกาะไต้หวันในรอบ 24 ชั่วโมงของวันที่ 15 พฤษภาคมที่ผ่านมานับเป็นจำนวนมากที่สุดใน1วันของปีนี้นับตั้งแต่มีการจดบันทึกข้อมูลไว้โดยความเคลื่อนไหวครั้งนี้มีขึ้นเพียง1 สัปดาห์ก่อนที่ไต้หวันนั้นจะมีพิธีสาบานตนเข้ารับตำแหน่งของไล่ชิงเต๋อประธานาธิบดีคนใหม่ซึ่งจีนแผ่นดินใหญ่มองว่าเป็นภัยคุกคามเนื่องจากเขามีจุดยืนสนับสนุนเอกราชไต้หวันอย่างต่อเนื่องนะครับขณะที่จีนมองว่าไต้หวันนั้นเป็นส่วนหนึ่งของจีนและควรที่จะกลับเข้ามาครับอยู่ภายใต้การดูแลของจีนยึดหลักการของจีนเดียวทั้งนี้กระทรวงกลาโหมของไต้หวันยังระบุเพิ่มเติมอีกว่าก่อนหน้านี้เมื่อช่วงเย็นของวันที่ 14 พฤษภาคม 2567 นั้นก็มีเครื่องบินรบของจีน 23 ลำที่เข้ามาอยู่ใกล้กับไต้หวันมีเครื่องบินรบและก็โดรนในช่วงเวลาราวๆ 2 ชั่วโมงซึ่งตอนนี้ทางกระทรวงกลาโหมกำลังเฝ้าติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดและมีการตอบโต้ตามความเหมาะสมต่อไปโดยก่อนหน้านี้ทางการจีนเตือนไปว่าทางด้านไล่ชิงเต๋อว่าที่ผู้นำไต้หวันที่กำลังจะเข้าพิธีสาบานตนรับตำแหน่งในวันที่ 20 พฤษภาคมนี้อาจจะนำมาสู่สงครามและความตึงเครียดที่เพิ่มขึ้นระหว่างจีนกับไต้หวันได้ซึ่งในช่วงหลายปีที่ผ่านมากองทัพจีนนั้นมีความเคลื่อนไหวทางทหารเหนือเกาะไต้หวันอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะการนำเครื่องบินรบโดรนหรือว่าเรือรบมาวนเวียนอยู่รอบๆเกาะไต้หวันในหลายครั้งหลายคราด้วยกันครับส่วนใกล้ๆกับบ้านเรานะคะที่เมียนมามีการรายงานนะคะว่ากองกำลังของเมียนมานั้นกำลังใช้โดรนที่ผลิตในจีนซึ่งเรียกว่ามีเทคโนโลยีขั้นสูงในการติดตั้งกล้องพิเศษในการควบคุมแล้วก็เล็งเป้าหมายอย่างชัดเจนเจ้าหน้าที่ของทีมโดรนโจมตีเขตมายินยาต่อต้านรัฐบาลของเมียนมามีการระบุว่าเป็นการใช้โดรนที่ชื่อว่าโดรน CH2 และก็ CH4
รวมทั้งโดรน6ใบพัดสามารถบินขึ้นแล้วก็ลงจอดในแนวตั้งได้คุณภาพอุปกรณ์เหล่านี้เนี่ยเขามองว่าได้รับเรื่องของการพัฒนาวิธีการขั้นสูงนะคะขณะเดียวกันเนี่ยกองกำลังได้มีการนำโดรนมาใช้ในการยกระดับการต่อต้านการโจมตีทางอากาศแล้วก็โจมตีด้วยปืนใหญ่ทางด้านของเซคารีอาบูซาศาสตราจารย์จากวิทยาลัยสงครามแห่งชาติในวอชิงตันเนี่ยเขาตั้งข้อสังเกตแบบนี้บอกว่ารัฐบาลแห่งชาติรัฐบาลเอกภาพแห่งชาติแล้วก็กองกำลังติดอาวุธชาติพันธุ์เมียนมาเนี่ยมีการดัดแปลงโดรนทั่วไปแล้วก็โดรนทางการเกษตรขณะเดียวกันเนี่ยยังบอกได้ว่าตอนนี้อาจจะมีบ้างที่ประสบปัญหาขาดแคลนชิ้นส่วนอะไหล่หรือว่าการใช้งานของกองทัพอากาศมากเกินไปขณะเดียวกันนะคะถ้าไปดูเนี่ยโดรน CH4 นั้นผลิตขึ้นครั้งแรกในปี 2556 มีการติดตั้งขีปนาวุธแล้วก็สามารถนำไปใช้ในภารกิจลาดตระเวนการรบได้หลายชั่วโมงขณะเดียวกันโดรน CH4 นั้นมันก็มีข้อเสียด้วยเนื่องจากว่ามันมีขนาดใหญ่แล้วก็ต้องใช้รันเวย์ปกติแล้วเนี่ยกองทัพไม่ค่อยใช้โดรนนี้ส่วนมากแล้วเนี่ยจะใช้โดรนแบบเดียวกันกับที่กองกำลังติดอาวุธใช้เพราะว่าไม่จำเป็นต้องใช้รันเวย์แล้วก็สามารถขนย้ายได้ง่ายด้วยค่ะครับคุณผู้ชมนะคะไปดูหนึ่งความเคลื่อนไหวที่สิงคโปร์นะคะเมื่อวานนี้ทางด้านของลอเรนซ์วองค่ะเข้าพิธีสาบานตนรับตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีของสิงคโปร์อย่างเป็นทางการแล้วนะคะในบางช่วงบางตอนเนี่ยที่เขาได้มีการกล่าวสุนทรพจน์ลอเรนซ์วองเนี่ยประกาศว่าจะมีการนำพาประเทศไปด้วยวิถีของพวกเขาเองไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการมุ่งสู่เป้าหมายอย่างยิ่งใหญ่ในการสร้างสังคมแล้วก็รวมไปถึงสัญญานะกับพี่น้องประชาชนชาวสิงคโปร์ว่าจะรับใช้ประชาชนทุกคนด้วยหัวใจขณะเดียวกันเนี่ยมองว่าวันนี้สิงคโปร์เองกำลังเผชิญกับโลกแห่งความขัดแย้งและก็ความตึงเครียดที่เกิดขึ้นฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนี้ไปเนี่ยจะต้องยอมรับกับความเป็นจริงแล้วก็ต้องมีการปรับตัวกับโลกที่กำลังตึงเครียดแบบนี้นะคะทางด้านของลอเรนซ์วองเนี่ยคนนี้เรียกว่าเป็นนักเศรษฐศาสตร์จบการศึกษาจากสหรัฐอเมริกาแล้วก็ผ่านงานภาครัฐจากหลายกระทรวงหลายตำแหน่งเข้าสู่การเมืองได้รับการแต่งตั้งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังในปี 2564 แต่ว่าถ้าเห็นถึงความโดดเด่นของเขาเนี่ยคือช่วงโควิด -19 ตอนนั้นเขาแสดงความเป็นผู้นำสื่อสารอย่างชัดเจนมีวิสัยทัศน์แต่ว่าหลายคนมองว่าสิ่งหลังจากนี้ไปที่เขาจะต้องเจอเรื่องของปัญหาความท้าทายต่างๆอย่างเช่นค่าครองชีพความเหลื่อมล้ำแล้วก็รวมไปถึงเรื่องของผู้อพยพด้วยค่ะคุณผู้ชมครับไปดูรายงานข่าวนะครับจากข้อมูลธนาคารกลางสาขานิวยอร์กที่มีการเผยแพร่กันออกมาเมื่อวันที่ 14 พฤษภาคม 2567 ระบุนะครับว่าในช่วงไตรมาสแรกปี 2567 นั้นชาวอเมริกันมีหนี้สินเพิ่มขึ้นและจำนวนครัวเรือนที่ชำระเงินกู้ล่าช้าสูงขึ้นเรื่อยๆในช่วง 3 เดือนแรกของปี 2567 หนี้สินครัวเรือนโดยรวมพุ่งแตะระดับ 17.69 ล้านดอลลาร์สหรัฐซึ่งเป็นระดับสูงสุดทุบสถิติใหม่ของสหรัฐเพิ่มขึ้นเนี่ยครับ 184,000 ล้านดอลลาร์หรือว่า 1.1% จากไตรมาสก่อนหน้าการเพิ่มขึ้นส่วนใหญ่มาจากสินเชื่อบ้านนะครับเพิ่มขึ้นถึง 190,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐจากไตรมาสก่อนหน้านะครับในขณะที่ส่วนสินเชื่อรถยนต์เพิ่มขึ้นเล็กน้อย 9,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับแต่ว่ามีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี 2563 นอกจากนั้นหนี้บัตรเครดิตลดลง 14,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับยิ่งไปกว่านั้นจำนวนผู้ที่กู้ประสบปัญหาชำระบัตรเครดิตเงินกู้ยืมเพื่อการศึกษาและเงินกู้ยืมรถยนต์ได้เพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดณเดือนมีนาคมนะครับประมาณ 3.2% ของหนี้สินคงค้างเข้าสู่การผิดชำระบางประเภทโดยเพิ่มขึ้นจาก 3.1% ที่บันทึกไว้ในไตรมาสก่อนหน้าแต่ยังคงลดลงจากอัตราเฉลี่ย 4.7% ที่เคยเกิดขึ้นก่อนโควิด -19 นะครับอีกทั้งยอดค้างชำระเกิน 90 วันก็เพิ่มขึ้นในหนี้สินทุกประเภทด้วยครับ